Would you hold me if I told you we can just run away? So come, my darling, let me help you. We can follow the sun and leave the rain for somebody else. Let's help ourselves. Leave our troubles on the shelf. Don't you worry. สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพักสเตย์ฮารุฮิที่จังหวัดซากะ ที่นี่เขาเป็นแกลมปิ้งเก๋ๆให้เราได้มาเข้าพักในบรรยากาศธรรมชาติที่อยู่กลางทุ่งนาและภูเขา แต่เราไม่ได้มารีวิวที่พักนะคุณผู้ชม นี่จ้าคันนี้เลย วันนี้เราจะมารีวิวรถบ้านให้เช่า คนไทยก็เช่าได้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ดูให้จบจะได้รู้ครบทุกรายละเอียดก่อนว่าในรถเป็นยังไงราคาเท่าไหร่และต้องเตรียมอะไรบ้างวันนี้คนที่จะมาแนะนำรถคันนี้ให้เราได้ชมกันก็คือคุณเวนส์นี่คือรถรุ่น Crescent Journey ของบริษัท นัทความกว้างของตัวรถคือ2 เมตรส่วนความยาว5 เมตรและความสูง3 เมตรโดยส่วนใหญ่ถนนของญี่ปุ่นเนี่ยอย่างทางลอดสะพานหรือที่จอดรถส่วนใหญ่ความสูงจะอยู่ที่ 2.5 เมตรเพราะฉะนั้นเวลาขับขี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยมาดูที่เติมน้ำมันกันก่อนตรงนี้เป็นดีเซลนะคุณผู้ชมแล้วก็เอากุญแจไขตรงนี้แล้วถึงจะเติมน้ำมันได้แล้วก่อนจะเอารถมาคืนเราก็ต้องเติมน้ำมันคืนให้เต็มถังแล้วก็เก็บใบเสร็จมาให้ดูด้วยนะอย่าลืมต่อไปก็เป็นที่ชาร์จไฟรถตาม RV Park ต่างๆในญี่ปุ่นเนี่ยจะมีที่ชาร์จไฟเราก็เอาสายมาจิ้มตรงนี้ได้เลยพอใช้เสร็จดึงปลั๊กออกแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมเสร็จแล้วเรามาดูช่องเก็บของในรถกันต่อเขาจะใช้กุญแจดอกเล็กอันนี้แล้วก็ไขเปิดอย่างนี้ไหนขอส่องหน่อยสิก็กว้างขวางอยู่นะคุณผู้ชมดูสิใส่สัมภาระได้เยอะเลยโต๊ะที่เห็นอยู่นี้ก็เอาไปใช้ได้นะสำหรับแคมปิ้งหรือก็วางของอะไรก็ได้ช่องเก็บของตรงนี้ก็ยังมีไฟติดเอาไว้ด้วยแล้วก็มีประตูเชื่อมกับในรถเวลาจะหยิบของก็ไม่ต้องลงจากรถเปิดประตูข้างในแล้วก็หยิบของออกมาได้เลยสะดวกมากพอใช้เสร็จแล้วก็ปิดล็อกให้เรียบร้อยเหมือนเดิมส่วนช่องใส่ของด้านล่างตรงนี้เป็นที่ใส่ของที่แยกออกมาอีกทีนึงสามารถจะใช้ได้หลายอย่างเลยจะใส่เสื้อผ้าเปียกหรือใส่ขยะอะไรก็ได้
ด้านท้ายรถนี่ก็มีประตูอีก ก็เป็นประตูที่ช่องเก็บของเมื่อกี้เหมือนกัน จะเปิดจากด้านข้างหรือเปิดจากด้านหลังก็ได้ ส่วนด้านบนนี่เขาก็มีแบ็คคาเมราติดเอาไว้ เอาละคุณผู้ชมหลังจากนี้เราจะเข้าไปดูข้างในรถด้วยกัน พร้อมไหม ไปกันเลย ก่อนจะขึ้นไปข้างบนรถเราก็ต้องจอดรองเท้าไว้ที่สเต็ปนี้ก่อน สะอาดเรียบร้อยหรูหราใช้ได้เลยนะเนี่ย ส่วนด้านหน้านี่เป็นที่นั่งเล่นดูวิวสองข้างทางเพลินๆ ด้านหลังก็เป็นเตียงนอนดับเบิลเบด สามารถนอนได้2 คนสบายๆเลย แอร์ตรงนี้นี่ก็เป็นแอร์บ้านเลย ร้อนปุ๊บ ขึ้นรถเปิดแอร์ รับรองเย็นสบาย เราถามคุณเวนส์ว่าพวกหมอนผ้าห่มเนี่ยจะต้องทำยังไง ปกติรถบ้านให้เช่าในญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเตรียมพวกหมอนแล้วก็ผ้าห่มกันมาเอง คันนี้ก็เช่นกัน แต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยล่ะ นี่จ้า เขามีถุงนอนติดรถเอาไว้ให้ จะหยิบใช้ก็ได้ตามสะดวกเลย พวกช่องใส่ของนี่เขาก็มีเยอะแยะไปหมดเลย จะเอาของใส่ตรงไหนก็ได้ ไม่เกะกะ ราวแขวนเสื้อผ้าก็ยังมีเลยตรงเนี้ย ช่องใส่หนังสือ ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆ ก็หยิบจับได้สะดวกสบาย สังเกตดูตรงนี้ เขามีหน้าต่างถึง2 ด้านเลย ก็เลยไม่รู้สึกอึดอัด ถ้าอากาศไม่ร้อน เปิดหน้าต่างอย่างเดียวไม่ต้องเปิดแอร์ยังได้เลย ทางด้านนี้มีไฟดวงเล็กๆไว้ให้ จะอ่านหนังสือจะหยิบอะไรก็สะดวก มาดูหน้าต่างทางด้านนี้ก็มีทั้งม่านแล้วก็มุ้งลวด ก็ใช้ได้หลากหลายเลยบานหน้าต่างนี้ก็ต้องระวังในการใช้นิดนึงนะคุณผู้ชม จะเปิดเนี่ยก็ต้องกดปุ่มก่อนถึงจะเปิดได้ แล้วค่อยๆดันออกไป ถ้าจะล็อกก็หมุนปุ่มตรงนี้ง่ายๆ เวลาปิดก็คลายล็อกลงมา เวลาปิดเนี่ยให้ดึงเข้ามาให้ถึงด้านในสุดแล้วค่อยปิดนะ ถ้าดึงมาไม่สุดเนี่ยไปอยู่ช่องตรงกลางมันก็จะเป็นช่องว่างได้ โดยเฉพาะเวลาที่ฝนตกเนี่ยถ้าปิดไม่สนิทฝนก็อาจจะสาดเข้ามา ส่วนหน้าต่างอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ใช้วิธีเปิดปิดแบบเดียวกันเลย ต่อไปเราก็มาดูวิธีการเก็บเตียงกันบ้าง วิธีเก็บเตียงก็ง่ายๆ ด้านหลังเบาะเนี่ยจะเป็นเมจิกเทปก็แปะเข้าไป ส่วนด้านนี้ยากนิดหน่อยเพราะจะมีตัวล็อกแบบนี้ เราก็ดึงแผ่นนี้ออกมาแปะไว้ด้านหลังแล้วก็เอาเบาะมาเกี่ยวกับตัวล็อกแบบนี้ส่วนโต๊ะนี่ก็ยกขึ้นมาแล้วก็ดึงขาตั้งออกมาอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาโต๊ะเสียบเข้าไปกับช่องตรงนี้เสร็จแล้วง่ายๆเลยเตียงบังเบดด้านบนเนี่ยก็แค่ดึงลิ้นชักนี่ออกมาแล้วก็เอาแผ่นที่นอนปูด้านบนเนี่ยผู้ใหญ่นอนได้3 คนสบายๆเราถามคุณเวนส์ว่าแล้วตกลงรถบ้านคันนี้นั่งได้กี่คนคุณเวนส์ก็ตอบว่านั่งได้7 คนแต่ที่นอนนอนได้6 คน
ทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นเตาไมโครเวฟก็ใช้ได้ จะอุ่นอาหารจะทำอะไรง่ายๆ ก็สบายเลย อ่างล้างมือเล็กตรงนี้ก็มี ที่ช่องเก็บของด้านหลังเนี่ยก็จะมีถังเก็บน้ำ20 ลิตร เอาไว้ใส่น้ำใช้กับน้ำทิ้งแยกกัน มาดูส่วนของตู้เย็นกัน อันนี้เป็นตู้เย็นขนาด90 ลิตร ด้านบนเป็นช่องฟรีซ ก็จะใส่ไอติมใส่อะไรก็ได้ ก็จุได้เยอะพอสมควรเลย แผงควบคุมแล้วก็สวิตช์ไฟต่างๆจะอยู่ตรงด้านนี้ อันนี้ก็ปลั๊กไฟ อันต่อไปเนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์ พวกแอร์ไมโครเวฟเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่ๆเนี่ย เวลาจะใช้ก็ต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนไม่อย่างนั้นจะใช้ไม่ได้ ปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นฮีเตอร์ หน้าหนาวเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะ เวลาจะใช้ให้ปิดหมุนไปให้สุดก่อน ถ้ารู้สึกว่าอุ่นแล้วก็หมุนกลับมาประมาณครึ่งเดียวก็พอ ปุ่มแรกก็จะเป็นหลอดไฟใหญ่ ปุ่มต่อไปก็จะเป็นไฟดวงเล็กตรงอ่างล้างมือตรงนี้ ปุ่มต่อไปก็จะเป็นปั๊มน้ำตรงอ่างล้างมือ แล้วก็ปุ่มที่ 4 นี้ก็คือพัดลมดูดอากาศ วิธีใช้เนี่ยก็ต้องหมุนตรงนี้ก่อน เพื่อเปิดหลังคา พอหมุนไปจนสุดแล้วเราก็เปิดสวิตช์ ที่สำคัญเลยคือต้องใช้ตอนรถจอดเท่านั้น ถ้าเปิดทิ้งไว้ตอนที่รถกำลังวิ่ง นอกจากจะอันตรายแล้ว พัดลมนี่อาจจะหลุดปลิวไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นก่อนออกรถต้องตรวจดูให้ดีก่อนนะคุณผู้ชม พัดลมดูดอากาศเนี่ยนอกจากจะดูดอากาศออกไปแล้ว ก็ยังปรับให้ดูดอากาศเข้ามาได้อีกด้วย พอใช้เสร็จเราก็ปิดสวิตช์ แล้วก็อย่าลืมบิดลูกปิด ให้หลังคามันปิดลงมาให้เรียบร้อย ท้ายสุดก็กดล็อกลงไปอย่างนี้ เราถามคุณเวนซ์ว่ามีอะไรที่ต้องระวังเพิ่มอีกไหม คุณเวนซ์ก็บอกว่าถ้าเวลาที่รถเคลื่อนที่ก็ขอให้นั่งตรงนี้ให้เรียบร้อย อย่าไปนั่งบนเตียงหรือเดินไปเดินมา เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือถ้าเปิดแอร์เนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะใช้คู่กับเตาไฟฟ้า เพราะต้องใช้ไฟเยอะทั้งคู่ ไฟก็อาจจะไม่พอ ถ้าจำเป็นต้องใช้เตาไฟฟ้าจริงๆก็ขอให้ปิดแอร์ก่อน แล้วค่อยใช้เตาไฟฟ้าจะดีกว่า แม่ช่องเก็บของเขาเยอะไปหมดเลย ทางด้านนี้เขาก็มีม่านไว้ให้เรียบร้อย จะเข้านอนก็ปิดม่านเอาไว้ เป็นส่วนตัวขึ้นไปอีก ทีวีนี่เขาก็มีเตรียมไว้ให้รีโมทอยู่ตรงนี้ ก็เอาไว้ดูทีวีช่องธรรมดาหรือต่อกับเครื่องเกมก็ได้ อันนี้จะเป็นตัวเลขแสดงระดับไฟในรถว่าเหลือมากเหลือน้อยแค่ไหนแล้ว ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นช่องใส่รองเท้า ก็คุณวินบอกว่าเลอะนิดหน่อยยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว ลองมาดูราคาและรายละเอียดต่างๆกัน レンタルの値段は、平日が、1万8000円はい税抜きですね。はい。で、休日、金曜日から借りて土曜祝日が、2万5000円。で、ハイシーズン、夏休み、お盆、正月が、3万円になってます。本人確認でパスポートと、あと免許証。免許証ってインターナショナルではい、大丈夫です。はい、運転できるんであれば、はい、大丈夫です。控えをいただきますので、写真と、はい、写真を撮らせていただきます。はい。เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมได้รายละเอียดครบถ้วนเรียบร้อยไหมบอกเลยว่าโอกาสที่จะเช่ารถบ้านที่ญี่ปุ่นเนี่ยหายากมากเพราะปกติรถบ้านคันใหม่ๆแบบนี้ก็ต้องใช้แต่ใบขับขี่ญี่ปุ่นเท่านั้นถ้าสนใจก็ต้องรีบจองไว้ก่อนนะเพราะรถเขามีคันเดียวแล้วเขาก็รับจองล่วงหน้าจากอินเทอร์เน็ตเท่านั้นด้วยอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้เขาไม่มีห้องน้ำนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีห้องน้ำเยอะแยะมากมายห้องน้ำตามร้านสะดวกซื้อจุดพักรถหรือที่แคมปิ้งต่างๆก็มีบริการให้สะอาดสะดวกมากเดี๋ยววันนี้เราต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคุณผู้ชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ